ม้าพูดว่ากล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือหารอบเร็วกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือโรยกลัวเอาอีกเอาอีกกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือหมูหมูหมูอะไรนะกล้วยอบเนยโรยเกลือเจอได้เว้ยอบเนยโรยเกลือหมูคั่วเกลือโรยงาหมูคั่วเกลือโรยงาหมูคั่วเกลือโอ้ยมีอะไรให้เล่นจังเนาะทหารถือปืนแบกปืนไปบกตึกทหารแบกปืนบกตึกอะไรเนี่ยทหารแบกปืนไงทหารถือปืนทหารถือปืนแบกปูนไปบกตึกอะไรทหารถือปืนแบกปืนไปบกตึกแบกปืนไปบกตึกยายกินน้ำยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายไหลย้อยน้ำลายยายไหลย้อยน้ำยาน้ำลายยายน้ำลายยายไหลย้อยอะไรอะไรนะยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำยายโอ้ยเหนียงออกมีอีกไหมมีอีกไหมทุกคนทุกคนเอามาอีกเอามาอีกแล้วทุกคนทุกคนเอามาอีกชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำเอาใหม่ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำเก่งเลยยังไงเลยกันเช้าฟาดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดผัดฟักอันนี้อะไรอ่ะเห็นนะสนุกอ่ะละนองละยองยะลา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 หงอุ่นตุ่มต้มหนึ่งหงอุ่นตุ่มตุ่มนุ้ยก็ไม่ได้ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่เอาใหม่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยทุกคนเยอะไปแล้วอะแบบเรื่องไม่ถูกแล้วอะเด็กเล่นเหล็กเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเล็กดัดเด็กเล็กอันนี้หนูพูดไม่ได้อ่ะม้าผมพูดไม่ได้โอ้ยากม้าพูดภาษาจีนหน่อยจีนตาจิ๋วอ่ะไออุ๊บบวยไออุ๊บบวยอยากนอนไหมเหรอจะนอนหรือยังพรุ่งนี้ไปไหนม้าขี้คือติโกม้าขี้คือติโกม้าขี้คือติโกไปกรุงเทพคือหมังโกคือหมังโกม้าขี้คือติโกคือพรุ่งนี้ไปไหนคือหมังโกแปลว่าไปกรุงเทพเอาจริงป่ะเวลาแบบฉันควรตามใจตัวเองบ้างบางทีนะในการแบบว่าทำสีผมตัดผมอะไรเนี่ยเพราะว่ามันจะมีแบบว่าคือก็รู้แหละว่าต่างคนต่างความคิดอ่ะนะแต่ว่าคือว่าจะพูดยังไงดีอ่ะคือพอเราทำสีนี้ไปแล้วอ่ะเราทำไปแล้วอ่ะตอนแรกเราก็ว่ามันสวยแหละแต่ว่าพอมีคนมาพูดว่าสีนี้วีทำไม่สวยเลยกลับไปทำสีดำดีกว่าสีนี้ทำแล้วไม่รอดเลยเนี่ยเลยก็เอ้าทำไปแล้วอะแพงนั้นเนี่ยตอนแรกก็ว่าสวยแหละแต่ว่าพอคนพูดก็เริ่มไม่เซลฟ์แล้ว
แต่ก็ move on แล้วค่ะมันมีช่วงนึงที่แบบว่าคนพูดเยอะว่าแบบว่าทำสีนี้แล้วไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนี่ก็ตัวฉันหรือเปล่านะเออฉันก็เป็นวีคนเดิมแค่เปลี่ยนสีผมเองนะงงเนอะแต่พอตัดผมสั้นก็ตัดผมสั้นไม่ดีเลยผมยาวดีกว่าไม่สวยเลยวันนี้นั้นหนูก็ตัดมาแล้วนะฉันว่าฉันก็สวยนะ move on เจอทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรขัดใจคุณลูกวันนี้เข้าใจนะรับฟังรับฟังแต่ว่าก็รับฟังแหละคนบอกอยากให้หนูทำสีดำหนูก็ได้เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำแต่ว่าก็รอเวลาก็ทำแหละยังไงชีวิตดีหนูอยู่ตั้งหลายปีกันหนูได้ทำแต่สีดำอ่ะแต่ตอนนี้เราก็อยากลองอะไรใหม่แบบคือลองแล้วอ่ะทุกคนเข้าใจปะหนูกัดผมจนผมเสียแล้วแบบหนูก็แบบเออเราก็แบบทำไปให้มันสุดๆไหมแล้วค่อยสีดำทีเดียวเพราะถ้าทำสีดำทีเดียวมันจะมาสีอื่นมันยากแล้วอ่ะเออก็ห้ามไม่ได้อ่ะใครจะพิมพ์มาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้เออเราก็จะรับฟังนะแต่เราก็รับฟังอ่ะเราก็รับฟังมาโดยตลอดเออไม่ถูกใจสักอย่างอ่ะคนเราอ่ะเศร้าเครียดตอนเล่นบ่นขอโทษนะคะที่หนูบ่นเยอะไปเออมันก็มีบางคนไม่ชอบที่หนูบ่นหนูก็หนูเป็นอย่างนี้อ่ะหนูก็จะพยายามบ่นให้มันอยู่ในกรอบพูดยังไงดีไม่รู้เหมือนกันแล้วมันก็นั่นแหละเนาะนั่นแหละไม่รู้สิใจเย็นๆแล้วเนี่ยใจร้อนหนักกว่านี้ละเมื่อก่อนนี่คือหนักกว่านี้ละนี่เราต้องแบบเออไม่ด่าบ้าด่าม้าด่าเมื่อเลยหรออู้ใช่มันจะไปถูกใจทุกคนได้ไงจริงๆแบบเราก็ส่องแฟนคลับเยอะอะแบบส่องเยอะบางทีก็เยอะเกินไปแล้วอะเยอะจนแบบคือเมื่อก่อนส่องเราแฮปปี้นะพอหลังมามันเริ่มแบบไม่รู้อะหนูรู้สึกว่าอันนี้เอาแบบจากใจคนเราจากก้นบึกก้นลึกของหัวใจนะคะคือเมื่อก่อนอะส่องแล้วก็รู้สึกแฮปปี้มากๆไม่ว่าจะเขาจะว่าหรืออะไรก็ตามนะพอมาช่วงนี้รู้สึกว่าแบบทำไมคนเรามันเริ่มแบบมันเริ่มจะพูดยังไงดีอ่ะมันเริ่มแบบงงอ่ะเริ่มแบบพออ่านแล้วเรางงว่าเอ๊ะทำไมนะไม่รู้สิ คุณพี่อะลองคอเสื้อโอเคแล้วยังใส่คอเต่าขนาดนี้ฮะมันยังไงเนี่ยเห็นไหมรู้แหละว่าเราปั่นนะแต่ก็ อยากเล่นมามีคนฝากสวัสดีเขาบอกว่าอะไรอ่ะบอกว่าสวัสดีแม่ยายอยากเป็นลูกเขยเหรออยากเป็นลูกเขยเหรอคะอยากเป็นลูกเขยเหรอฝากสวัสดีม้าหน่อยค่ะพี่วีสวัสดีค่ะค่าสินสอดเท่าไหร่ครับม้าเอาเท่าไหร่ดีอ่ะจะรู้ไหมครับถามป้านี่ให้ป้ามาเลยถามป้าอู้อยากให้ป้ามาอยู่มั้ยจะเป็นไงนะป้าหลับยังอ่ะป้าหลับแล้วม้ามีแฟนยังครับเป็นม้ามีแล้วมีเป็นต้าชื่ออะไรนะเป็นต้าฮะเป็นต้าอะไรอ่ะก็เป็นต้าไงเป็นต้า
เกี่ยวอะไรเป็นต้าไงแฟนแล้วลูกเกี่ยวอะไรอ่ะเอ้าก็มีแฟนไงก็ชอบแฟนไงอย่าเล่นอีกนะอย่าไปเล่นที่ไหนอีกนะโอ้ยเครียดเลยเครียดเลยเครียดหนักมากเล่นบทไพลินกับม้าหน่อยเหรอเคยเป็นกับไพลินเป็นกับม้าเนี่ยแหละเมื่อก่อนนี่แหละหนูเองไพลินเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยแหละเวอร์ไม่ขนาดนั้นปะเห็นไหมเขางงแฟนต้ามากันหมดเลยเนี่ย